是不是大功告成了？还要过我们这一关，嘿嘿，终于可以和你玩了。ผมผิดเองแหละที่ถามไม่เข้าท่า คอเธอเป็นอะไรไหม อ๋อครับผมคงเจ็บคอตอนโอ้ย ดีขึ้นไหม ดีเฮ้ยพี่หัดมาจากไหนอะ หมอผีผ่าราพโฮ อย่าล้อเล่นนะ 小组测试，太棒了！本小姐终于能大显身手了。 That's how it's gonna be, huh? 我可以和你们谈条件。 Training module